ฝึกสติอย่างไรให้เรารู้ทันความคิด สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะมาคุยกันในหัวข้อฝึกสติอย่างไรให้เรารู้ทันความคิด ซึ่งเป็นเรื่องที่สำคัญมากในยุคที่ความคิดของเราวิ่งเร็วเหมือนรถไฟความเร็วสูง แล้วบางครั้งก็พาเราไปสู่ความทุกข์โดยที่เราไม่รู้ตัว ความคิดคืออะไร ก่อนอื่นเราต้องเข้าใจก่อนว่า ความคิดคือสิ่งที่เกิดขึ้นในใจเราโดยธรรมชาติ มันมาเอง ไปเอง เหมือนเมฆที่ลอยผ่านท้องฟ้า บางครั้งเป็นความคิดดี บางครั้งเป็นความคิดร้าย ความคิดกลัว กังวล โกรธ หรืออยากได้ อยากเอาชนะคนอื่น ซึ่งเหล่านี้เกิดขึ้นได้ตลอดเวลา กับสิ่งมีชีวิตทุกชีวิต สติคืออะไร สติคือความระลึกรู้สึกตัว รู้ว่าเรากำลังคิดอะไร รู้ทันว่าความคิดกำลังพาเราไปไหน ถ้าไม่มีสติ ความคิดก็จะพาเราไปตามอารมณ์ เช่น คิดโกรธก็โกรธตาม คิดฟุ้งซ่านก็ฟุ้งตาม พอเรามีสติรู้ทัน ความคิดก็จะหยุดลง เบาลง คลายลง ตามกำลังสติที่เรามี สติคือตัวแยกแยะว่าเรากับความคิดไม่ใช่สิ่งเดียวกัน มันแยกกันอยู่ เราจะรู้ได้ก็ต่อเมื่อเรามีสติที่เข้มแข็งเท่านั้น ขั้นตอนการฝึกสติให้รู้ทันความคิด ขั้นที่ 1 หยุด หายใจ แล้วรู้ตัว เริ่มจากสิ่งง่ายๆ คือ หายใจเข้า หายใจออก แล้วรู้ตัว ลองนั่งเงียบๆสัก5 นาที หายใจเข้า รู้ว่ากำลังหายใจเข้า หายใจออก รู้ว่ากำลังหายใจออก เมื่อจิตใจเริ่มนิ่ง จะเริ่มเห็นความคิดโผล่มา ไม่ต้องห้าม ไม่ต้องผลักไส แค่รู้ว่าความคิดกำลังเกิดขึ้น ตัวอย่างเช่น นั่งหายใจอยู่ แล้วจู่ๆก็คิดถึงเรื่องที่มีปัญหากับเพื่อน ให้รู้ทันว่า ตอนนี้จิตกำลังคิดเรื่องโกรธเพื่อน แค่รู้ไม่ต้องด่าตัวเอง ไม่ต้องเอาใจไปเล่นกับมัน แล้วกลับมารู้ลมหายใจต่อ ขั้นที่ 2 ตั้งชื่อความคิด เมื่อตัวสติเริ่มแข็งแรงขึ้น ลองตั้งชื่อให้ความคิด ความคิดฟุ้งซ่าน บอกว่าฟุ้งซ่าน ความคิดกลัว บอกว่ากลัว ความคิดอยากเอาชนะ บอกว่าอยาก ความคิดโกรธ บอกว่าโกรธ การตั้งชื่อทำให้เรารู้ว่านี่คือสิ่งที่มาเยือน ไม่ใช่ตัวเรา ตัวอย่างเช่น เดินไปในบ้านแล้วเกิดคิดว่า เขาไม่เคยเห็นค่าเราเลย รู้ตัวแล้วบอกว่า คิดโกรธ แล้วปล่อยวางความคิดนั้น ไม่ตามไปคิดต่อ ให้กลับมารู้ร่างกายที่เคลื่อนไหว หรือรู้ลมหายใจเข้าออก ขั้นที่ 3 ใช้ชีวิตประจำวันเป็นสนามฝึก สติไม่ใช่ของที่ใช้แค่ตอนนั่งสมาธิ แต่ควรฝึกทุกที่ทุกเวลาในชีวิตประจำวัน อย่างเช่น ล้างจาน ก็ให้มีความรู้สึกอยู่กับมือที่กำลังล้างจาน เดิน ก็ให้มีความรู้สึกอยู่กับขาที่กำลังก้าวเดิน ขับรถ ก็ให้มีความรู้สึกตัวทั่วพร้อมอยู่ว่ากำลังขับรถ และเมื่อความคิดแวะมาระหว่างนั้น ก็รู้ทันว่ากำลังคิดไม่ห้ามความคิด และไม่ไปตามความคิด ตัวอย่างเช่น ระหว่างขับรถ มีคนปาดหน้า ใจคิดจะด่า รู้ทันว่ากำลังคิดโกรธ แล้วกลับมารู้สึกตัวเองกำลังจับพวงมาลัยอยู่ ทำซ้ำ ทำบ่อย ทำเบาๆ การฝึกสติไม่ใช่เรื่องของการพยายามมาก แต่เป็นเรื่องของการรู้บ่อยๆ ฝึกเบาๆ ฝึกเล่นๆ แต่ต้องทำอย่างสม่ำเสมอ เหมือนคนเล่นโยคะ เริ่มจากท่าง่ายก่อน เมื่อฝึกบ่อย สติก็แข็งแรง พอความคิดมาปุ๊บ เราจะรู้ทันก่อนมันจะพาเราไปไกล สรุปส่งท้าย 1. ความคิดไม่ใช่ศัตรู แต่ถ้าไม่รู้ทันมันก็จะเป็นทุกข์ 2. การรู้ทันคือการมีสติ สติช่วยให้เราหยุดก่อนจะพูด ก่อนจะทำ ก่อนจะหลุดไปกับอารมณ์ 3. เริ่มจากลมหายใจ แล้วรู้ทันใจตนเองเรื่อยๆ 4. ใช้ชีวิตประจำวันเป็นพื้นที่ฝึก และให้เมตตาตัวเองเมื่อหลุดบ้าง ขอให้ทุกท่านฝึกสติอย่างต่อเนื่อง เพื่อจะได้มีชีวิตที่เบาสบาย และไม่เป็นทาสของความคิด ขอให้เจริญในธรรมครับ